เอาละค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่องเหมยลี่ทีวีนั่นเองนะคะวันนี้ก็อาจจะพูดเบาไปนิดนึงนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมปของลาวานั่นเองนะคะโอเคอะไรไม่ซื้อก็เหมือนเดิมเลยนะคะก็จะมาเล่นกันเราขึ้นยังไงล่ะในทีนี้ถ้ามีลาวาเราเพิ่งใช้แอปใหม่นะคะก็เป็นแอปตัวนี้นะคะนี่ไม่ใช่แอปตัวเดิมแต่แอปตัวเดิมก็ยังอยู่กันอยู่นะคะก็แอปตัวนี้เราเห็นว่าน่าสนใจดีแล้วเสียงมันก็เต็มด้วยนะคะหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะสวยดีนะแต่เราว่ามันก็ดีนะก็เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะช่วงนี้แล้วก็มีของให้ซื้อด้วยนะคะดูสิว้าวเพิ่งใช้อันใหม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะโหมีรอดอยู่คนเดียวเก่งมากอะเก่งไหมปันฟ้าขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันแมปต่อไปนะแมปต่อไปคือแมปนี้เราเก่งมากไม่ถึงอ่ะแล้วเราต้องหา1 ช่องทางทุกคนนี่มันแบบตรงนี้น่าจะไม่ได้นั่นไงคือแมปนี้นะเราเล่นทีไรนะไม่เคยมีใครรอดเลยนะทุกคนคือเครียดสูงเครียดหนักมากอะเครียดหนักจริงเลยจริงนั้นตอนนี้ยังไม่ได้สักเหรียญเลยเราเคยแบบว่าคือเกมนี้มันไม่ดีอย่างหนึ่งนะคะก็คือพอเราได้ตังค์แล้วมันไม่เซฟให้นะคะวันนั้นเล่นไปจนถึงแบบ100 เหรียญแล้วก็นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมมันไม่เซฟให้คือแบบเสียดายมากคือเราเล่นมาตั้งนานเลยนะโอ้โหแล้วมันเหล็กบินได้นี่นะเล่นมาเกือบชั่วโมงอะนี่มันเกสนี่นะคือยังมีเกสอยู่เหรอนึกว่าเกมนี้ไม่มีนะคือเห็นเกสน้อยมากเลยนะคะดูสิเกสอันนี้ไม่ใช่เกส3092อันนี้ก็เกส4874เมื่อก่อนเราก็เคยเล่น1 เกสนะตัวเนี้ยจริงๆเมื่อก่อนโรบอกยังเป็นตัวเกสอยู่เลยนะคะโอเคแล้วก็ตัวนูบคือตัวไม่ถึงโอเคเอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้มันปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะทุกคนฮึบปลอดภัยแล้วแล้วจะมามูอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะทำหน่อยเซล่วงสิล่วงโอเคเดี๋ยวเราไปดูแมปอื่นกันนะคะเอาล่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็ไม่อยู่ในแมปแฟชั่นกันนั่นเองนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็มาเล่นกันเลยนะคะก็ตอนนี้เขาก็กำลังแข่งกันอยู่นะคะผมมีคนชื่อหายด้วยตอนนี้เรายังอยู่อันดับ5อยู่นะคะเห็นไหมโอชนะ3399ชนะ5 ครั้งโหอันนี้ชนะเยอะๆนะ4,069นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่เล่นแล้วดีกว่านะคะก็ไปดูกันเลยโอเคค่ะตอนนี้นะคะก็ใกล้เล่นแล้วนะคะก็เดี๋ยวดูกันนะคะว่าเขาจะได้เล่นเมื่อไหร่นั่นเองนะคะโอเคเนาะอะไรคูโนวันเราอยู่ในนี้อันดับ5แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้มันจะเล่นไปเล่นมาบางคนไม่ได้อยู่ในแมปนี้แต่ว่าเป็นคนที่ชนะนะคะก็อันนี้ไม่ใช่เนาะแล้วก็มีเป็นโปสเตอร์หลายคนก็น่าจะรู้จักแมปนี้ดีนะคะแบบดีมากเลยบางอันเราอ่านไม่ออกนะคะหรือแบบอ่านไม่ได้ก็แต่งมั่วไปเลยอย่างเช่นคำนี้นะคะเราก็แต่งมั่วตลอดไม่เคยแต่งแบบว่าจังนอกจากมันจะมาแบบเลดบูอะไรมันนี้หรือแบบบีชไปทะเลอะไรมันนี้นะคะก็แต่งไปมั่วๆเลยเนาะค่ะแล้วก็เราไม่ค่อยใช้พวกนี้เท่าไหร่อ่ะพวกกระโปรงยาวๆอ่ะเป็นชุดอ่ะเราไม่ค่อยใช้อ่ะเราว่ามันไม่สวยพอใส่แล้วมันไม่สวยใครที่ใส่นะคะหรือไม่ใส่ก็คอมเมนต์มากันด้านล่างได้เลยนะคะแล้วเรา
ก็จะได้หน้าตาอันแบวมานะคะก็เสียงอาจจะดูแหบๆหน่อยนะขอโทษด้วยนะโอเคก็มีแต่เสื้อผ้าน่ารักทั้งนั้นเลยเหมือนเดิมเลยนะคะเสื้อผ้าก็เหมือนเดิมเลยเนาะดูดิแต่มันสวยดีนะเราใส่ชุดนี้หน่อยสิมันสวยมากเราได้ขึ้นเวลเป็นแบบว่าแฟชั่นคนนี้อะไรเลยอ่ะโอ้โหคนนั้นเทพมากเลยอ่ะมาเข้าชุดกันแบบชุดนี้ไม่สวยเลยมันเคยมีแค่ครั้งเดียวที่ชนะติดต่อกัน3 ครั้งเลยนะคะก็คงมีแค่ครั้งเดียวนะคะก็คลิปนี้ก็ขอไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะฟังแบบเงียบๆไปก่อนนะคะแต่ว่าอันที่เราจะใช้มากที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้นะคะนี่สวยเราชอบใช้มากดูก่อนว่าผมเต็ม3 อันแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เราไม่เปลี่ยนสีผิวนะคะเพราะว่าเราชอบสีผิวสีนี้นะสีเนื้อมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เพราะว่ามันตามๆกันตั้งแต่เล่นแมปทุกแมปมานี่ใครเห็นผิวสีชมพูเหมือนเราบ้างก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกตอนทุกแมปเลยนะคะเนาะเราก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันมีหมวกนี้ด้วยเราชอบหมวกนี้มากเลยนะหมวกอันนี้นะทุกคนสีแดงเลยเห็นไหมอันนี้สีแดงเนี่ยอันนี้กลมๆอันนั้นอะเราชอบนะเราชอบมากแต่เราไม่มีตังค์ซื้อเพราะว่าเราไม่มีตังค์ในโลบักเลยนะคะก็น่าจะพอแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยดีกว่านะคะก็เราไม่รู้ว่าอันนี้มันถ่ายนานได้กี่นาทีนะคะถ้ามากสุดอ่ะแต่เรารู้เฉพาะของตัวไอ้นี่ตัวเก่านะคะหรือมันเกี่ยวกับโทรศัพท์ที่เมมก็ไม่รู้นะคะว่าอันเก่ามันถ่ายได้แค่15 นาทีแต่อันนี้ไม่รู้ว่าถ่ายได้กี่นาทีนะคะแล้วก็ชมหน้ากรรมการของเราก็เหมือนเดิมเลยนะคะก็คนแรกก็คือคนนี้เลยตามชื่อเลยนะคะแล้วเราก็ต้องมาโหวตให้เขาเราให้3พอนะคะก็สวยดีนะเฮ้ยมันสวยนะทุกคนดูดีน่ารักนะให้5ไปเลยปะเอา5ไปไอ้หนูไปแล้วคนต่อไปเอาไป3พอนะน่าแปลกๆดูสิโอเคค่ะคนต่อไปคนนี้เราให้แค่3พอนะโอเคถ้าเราให้น้อยเกินไปหรือเยอะเกินไปนะคะก็ไม่ซีเรียสกันนะคะก็ไม่ซีเรียสนะเนาะโอเคตาเราแล้วรีบมาสิเดี๋ยวเราฉันเดินอะไรตรงนั้นเนี่ยโอเคเราเต้นแค่นี้เราไม่อยากเต้นมากทำไมคนนี้เขาพิมพ์ยาวจังพิมพ์ว่าอะไรอ่านกันออกไหมคอมเมนต์ด้วยคนต่อไปนะคะไม่ค่อยชอบเวลานี้เท่าไหร่มันแบบว่าโพเพทุกคนเราไม่ค่อยชอบเวลานี้นะมันก็จะดูเศร้าๆหน่อยนะคะเราเวลานี้ที่ไรเราก็จะเสียงมันอย่างนี้ทุกทีเลยนะคะให้3พอเราไม่ค่อยชอบหน้าตาอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะเราว่ามันเหมือนคนไปมันน่ากลัวเราไม่ชอบให้3พอโอ้อัด9 นาทีแล้วโอเคไปเราให้แค่ให้3แล้วกันแล้วก็อาจจะให้3เยอะหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นคะแนนที่พอได้นะคะนั้นพอใช้เนาะคนต่อไปนะคะควีนไหนขอดูหน้าตาเธอหน่อยสิ
เฮ้ยแต่คนนี้เราชอบผิวเขานะผิวเขามีความสวยและออร่าเปล่งปลั่งมากให้3พอใช่นะคะเราไม่รู้ว่าคนอื่นจะให้เราเท่าไหร่ฮอตคืออะไรร้อนโอ้เธอร้อนเหรอเคยเรามาดูผู้ชนะกันนะคะไม่ใช่เราแน่นอนอีกรู้นะนั่นไงว่าแล้วเรามาดูกันมาได้ที่เท่าไหร่ได้ที่โหลแน่เลยเพราะว่าเราอ่านไม่ออกอะเนาะไอ้นี่ได้ไงเนี่ยฉันโหวตได้คนนี้5เลยนะไอ้ที่2อะได้คนที่6เลยนะคะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูแมปอื่นกันบ้างนะคะก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกมยันเนเรซิมูเลเตอร์นั่นเองนะคะก็เราไปดูกันเลยนี่ค่ะ High School Simulator 2018นะคะเปิดให้ใช้บริการแล้วนะคะอย่างเป็นทางการเลยนั่นเองนะคะก็เราไปเล่นกันเลยเรามาแต่งตัวคุณผู้หญิงคนนี้กันนะคะคุณผู้หญิงคนนี้นะคะชื่ออายาโนะหรือยันเดเระจังของเรานั่นเองนะคะทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะก็เดี๋ยวทรงผมเหรอค่อยไปเปลี่ยนเอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยแต่เราชอบใช้ทรงไหนมากที่สุดหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอาโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นแบบฟรีโหมดกันเลยนะคะโฆษณาค่ะมันสกุลซิมูเลเตอร์เฮ้ยแต่ด้านหลังมันเปลี่ยนไปนะทุกคนดูสิไม่ได้เล่นนานเกินไปจนไม่รู้จังเร็วๆสิมาแล้วมันก็จะแหลกๆหน่อยนะคะก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะมันก็เลยทำให้แหลกอย่างเช่นเกมอะไรที่คุณบอกว่ามันแหลกนะคะอย่างเช่น Minecraft หรือ Roblox ที่มันแหลกเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะนั่นเองนะคะเกี่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็เราสามารถคุยกับแมวเราได้นะคะแต่เราไม่เปิดเสียงนะคะเพราะว่าเรารำคาญเราไม่ชอบที่เสียงดังเอาชุดเดิมนะคะแล้วเราจะเปลี่ยนทำไมคือทุกคนเราบอกอะไรให้มันพัฒนานะเพราะว่าดูคือปกติแหละเรากด X สิกดไม่ได้หรอคือ X มันทำอะไรได้บ้างทุกคนเราไม่รู้นะไหนเราลองไปดูที่โรงเรียนเลยแล้วกันนะคะเราไปดูที่มินิมาร์ทก่อนเลยมีอะไรอัปเดตมีคนแต่มันก็เหมือนเดิมนะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะอุ้ยน้ำมันรถโอ้ทุกคนมีรถเต็มเลยดูสิว้าวมีมอไซค์ด้วยนะคะโอ้แต่เรายังกระโดดไอ้นี่อยู่เลยซุปเปอร์จัมป์ดิอย่างนี้แหละโอเคเฮ้ว่าแต่เพื่อนเราหายไปไหนหมดเนี่ยคือ2-3 วันนี้เล่นไปเล่นมารู้สึกแบบเพื่อนเราหายากขึ้นนะไม่รู้อ่ะอ๋อคือเพื่อนเราแบบเราวาร์ปไปที่ห้องเดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าเปลี่ยนทรงผมก่อนนี่เปลี่ยนไปยาวไปส่วนตัวเราชอบทรงข้ามไปแล้วหรออะไรเนี่ยไม่ใช่ทรงนี้ไม่ทรงไหนนะไปเลยคือมันข้ามมาแล้วทุกคนรอแป๊บนะแป๊บทรงนี้เราชอบทรงนี้มากที่สุดนะคะมันสวยดีแล้วก็ตาสีแดงนะแต่ว่าเราไม่ได้เรียนห้องนี้ใช่ไหมเราเรียนอีกห้องหนึ่งเรียนห้องนี้เราจำได้ห้องนั้นเป็นห้องผู้ชายล้วนเป็นห้องผู้ชายล้วนนะคะเดี๋ยวไม่ใช่ห้องนี้ดิเป็นห้องผู้ชายล้วนของเราเป็น3/2นะคะก็เหมือนแบบว่าไอ้นี่ปัจจุบันเลยค่ะเหมือนห้องเรียนปัจจุบันเลยนะ3/2เนี่ยไม่ใช่มนะ3 ป 3อ่ะโอเคแล้วก็นั่นเห็นไหมที่นั่งเราไกลๆตรงนั้นนะคะเนี่ย
มแล้วค่ะวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่านะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆอยู่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ